ปฏิกิริยาหนูน้อย6 ขวบถูกลวนลามในลิฟต์หลบหนีได้ใน3 สเต็ปเด็กทุกคนควรรู้ตั้งแต่เด็กๆเราก็ได้รับการสั่งสอนให้เคารพผู้ใหญ่ที่มีอายุมากกว่าเราควรใช้คำพูดที่สุภาพเมื่อเรียกหาผู้ใหญ่หากพบเจอผู้สูงอายุที่เดินเหินลำบากก็ต้องลุกให้นั่งโดยไม่ต้องรอให้ร้องขอแต่ใช่ว่าผู้สูงอายุทุกคนจะมีจิตใจเมตตาเหมือนพระโพธิสัตว์เสมอไปล่าสุดมีกรณีอุทาหรณ์เตือนใจผู้ปกครองทุกคนฉากที่น่าตกใจเกิดขึ้นในลิฟต์ของอาคารที่พักอาศัยในประเทศจีนเมื่อเวลาประมาณ 21 นาฬิกาของวันที่ 29 เมษายน 2025 ชายวัย 80 ก่อเหตุลวนลามเด็กก็ยิงในลิฟต์แต่เหยื่อตัวน้อยต่อต้านอย่างกล้าหาญและพยายามอย่างดีที่สุดเพื่อเอาตัวรอดตามที่กล้องวงจรปิดภายในลิฟต์จับภาพได้เด็กหญิงอายุ 6 ขวบได้ขึ้นลิฟต์กลับบ้านคนเดียวขณะนั้นมีชายชราคนหนึ่งเข้ามาในลิฟต์ด้วยคาดว่าเมื่อเขาเห็นเด็กหญิงตัวน้อยอยู่คนเดียวจึงเกิดความคิดชั่วร้ายขึ้นมาทันทีที่ประตูลิฟต์ปิดเขาก็ไปเดินเข้าไปยืนอยู่ตรงหน้าด้วยท่าทีคุกคามทำให้เด็กถอยหนีด้วยความกลัวอย่างมากและยกมือขึ้นป้องกันตัวตามสัญชาตญาณทันทีแต่ชายชรายังคงเดินไล่ต้อนไปเรื่อยๆจนกระทั่งบังคับให้เด็กเข้าไปในมุมลิฟต์เขาเหยียดมือออกก้มหน้าลงและพยายามสัมผัสใบหน้าของเด็กหญิงแต่อีกฝ่ายมีความกล้าหาญมากจึงใช้แรงทั้งหมดที่มีผลักชายออกไปจากนั้นเธอก็รีบวิ่งไปยังทั้งสองด้านของลิฟต์เพื่อยื้อเวลาหลบหนีเรื่อยๆแต่ชายชราก็ยังไม่ละทิ้งความคิดชั่วร้ายของเขาเดินไปหาและยื่นมือออกไปสัมผัสตัวเด็กอีกครั้งในตอนนี้เธอจึงหยิบสิ่งของในมือขึ้นมาแล้วตีแขนเขาแม้ว่าชายชราจะไม่หยุดพฤติกรรมแต่โชคดีที่เมื่อลิฟต์มาถึงชั้นบ้านของเด็กเธอก็อาศัยช่องว่างรีบวิ่งหนีออกไปอย่างรวดเร็วอย่างไรก็ดีไม่กี่วินาทีนี้ถือเป็นช่วงเวลาอันยาวนานสำหรับเด็กน้อยอย่างไม่ต้องสงสัยตอนนั้นเธอคงรู้สึกกลัวแต่ก็แสดงความกล้าหาญออกมาจนสามารถหนีรอดจากเงื้อมมือของปู่เลวได้ในที่สุดเมื่อภาพเหตุการณ์ถูกแชร์ออกมาโดยครอบครัวของเด็กหญิงชาวเนเธอร์พากันประณามชายชราที่มีพฤติกรรมสกปรกและน่ารังเกียจอย่างยิ่งในขณะที่เด็กหญิงตัวน้อยๆจะเห็นได้ว่าพ่อแม่ของเธอคงจะได้อบรมสั่งสอนเธอเรื่องนี้ดังนั้นเธอจึงไม่ได้เพียงยืนร้องให้รอรับชะตากรรมแต่เลือกที่จะต่อต้านอย่างมีจิตใจเข้มแข็งจากภาพวงจรปิดยังเห็นได้ว่าชายชรารายนี้อยู่ในวัยที่เส้นผมเป็นสีขาวทั้งหมดแล้วคาดว่าน่าจะมีอายุมากกว่า80 ปีเขาจะต้องมีลูกมีหลานเป็นเรื่องยากที่จะจินตนาการว่าชายชราจะมีความคิดชั่วร้ายเกี่ยวกับเด็กเล็กเช่นนี้ได้อย่างไรและหากเด็กสาวไม่ต่อต้านอย่างเข้มแข็งชายชราก็จะไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรแน่นอนว่านี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่เกิดเหตุผู้ใหญ่ล่วงละเมิดเด็กอย่างไรก็ตามปฏิกิริยาของหญิงสาวในเหตุการณ์นี้เมื่อเผชิญกับความชั่วร้ายอาจกล่าวได้ว่าเป็นการตอบสนองที่หลายครอบครัวควรเรียนรู้ต้องสอนให้ลูกหลานรู้จักช่วยเหลือตัวเองเมื่อเผชิญหน้ากับคนเลวโดยบอกพวกเขาว่าจะต้องจัดการกับสถานการณ์เช่นนี้อย่างไรเพราะเราไม่สามารถอยู่กับลูกๆได้ตลอด24 ชั่วโมงและเด็กเล็กก็ขาดความสามารถในการปกป้องตัวเองหรือแม้แต่ความสามารถที่จะต่อต้านอย่าทำตามเด็ดขาดหนุ่มใส่รีเทนเนอร์โดยไม่เคยถอดออกเลยเผยผลลัพธ์สุดช็อกหลังถอดออกครั้งแรกในรอบ5 ปีหากคุณเคยไปพบทันตแพทย์จัดฟันก็คงรู้ดีว่ารีเทนเนอร์คืออะไรและควรดูแลมันรวมถึงฟันของคุณอย่างไรบ้างแต่มีหนุ่มคนหนึ่งออกมาเล่าว่าเขาเพิ่งถอดรีเทนเนอร์ออกเป็นครั้งแรกในรอบ5 ปีเพราะเข้าใจผิดว่าต้องใส่ไว้ในปากตลอดเวลาทันตแพทย์มักแนะนำวิธีดูแลฟันให้ขาวอย่างเป็นธรรมชาติแต่คงไม่มีทันตแพทย์คนไหนคาดคิดว่าจะต้องตอบคำถามว่าฟันจะเป็นอย่างไรถ้าต้องติดอยู่ในรีเทนเนอร์นานหลายปีโดยปกติแล้วหลายคนคงเข้าใจว่าเราควรถอดรีเทนเนอร์ออกเวลาทานอาหารดื่มน้ำหรือแปรงฟันแต่ดูเหมือนว่าเรื่องนี้จะไม่ใช่สามัญสำนึกสำหรับทุกคนเพราะมีหนุ่มคนหนึ่งเพิ่งค้นพบความจริงนี้หลังจากที่เขาถอดรีเทนเนอร์ออกเป็นครั้งแรกในรอบแม้จะเต็มไปด้วยความเสี่ยงจากการใส่รีเทนเนอร์นานขนาดนั้นแต่ฟันของเขากลับยังดูขาวสะอาดน่าแปลกใจราวกับเอาชนะระบบได้สำเร็จแต่อย่างไรก็ตามถ้าคุณใส่รีเทนเนอร์อยู่ขอเตือนเลยว่าอย่าทำตามเด็ดขาดและทันตแพทย์ที่มีสติสตางค์ไม่มีใครแนะนำวิธีนี้แน่นอนทันตแพทย์ส่วนใหญ่เห็นตรงกันว่าควรถอดรีเทนเนอร์หรืออุปกรณ์จัดฟันใสคลีนไลเนอร์ออกจากปากทุกครั้งก่อนรับประทานอาหารเพราะหากใส่ไว้ขณะกินหรือดื่มจะเพิ่มความเสี่ยงอย่างมากต่อทั้งฟันและรีเทนเนอร์เองเนื่องจากแบคทีเรียจะสะสมอย่างรวดเร็วอาหารอาจติดตามซอกต่างๆของรีเทนเนอร์โดยเฉพาะถ้าเป็นอาหารเหนียวหรือเครื่องดื่มที่มีน้ำตาลจะยิ่งทำความสะอาดยากมากผู้เชี่ยวชาญยังแนะนำเพิ่มเติมว่าควรทำความสะอาดรีเทนเนอร์เป็นประจำทุกวันโดยใช้ยาสีฟันที่แนะนำและล้างด้วยน้ำเย็นเพื่อรักษาความสะอาดและยืดอายุการใช้งานหากไม่ทำความสะอาดรีเทนเนอร์อย่างทั่วถึงทุกด้านด้วยแปรงจะทำให้เชื้อโรคและแบคทีเรียสะสมซึ่งอาจส่งผลเสียต่อสุขภาพในระยะยาวได้ดังนั้นถ้าเรื่องนี้เป็นความจริงก็ถือว่าเป็นปาฏิหาริย์ไม่น้อยที่หนุ่มคนนี้ยังคงมีฟันครบถ้วนหลังจากใส่รีเทนเนอร์โดยไม่ถอดออกเลยเป็นเวลาหลายปีระทึกกลางร้านเสริมสวยเครื่องมือทำเล็บลัดวงจรระเบิดไฟลุกพรึบช่างลูกค้ากรี๊ดสนั่นวิ่งหนีตายงานนี้คนโฟกัสหญิงที่นอนสะผมเพราะเธอคือฮีโร่ดับไฟอย่างมือโปรเมื่อวันที่ 8 เมษายนที่ผ่านมาเกิดเหตุการณ์ระทึกภายในร้านทำเล็บแห่งหนึ่งในจังหวัดดงนายประเทศเวียดนาม
ซึ่งกล้องวงจรปิดภายในร้านสามารถบันทึกเหตุการณ์ไว้ได้และต่อมาได้มีการเผยแพร่ลงโซเชียลเน็ตเวิร์กจนกลายเป็นกระแสไวรัลจากคลิปวิดีโอจะเห็นว่าขณะเกิดเหตุมีผู้คนอยู่ในร้านจำนวน4คนซึ่งเป็นพนักงาน2คนและลูกค้าอีก2คนโดยหนึ่งในพนักงานกำลังสะพรามให้ลูกค้าอยู่ทันใดนั้นเครื่องเจียเล็บที่เสียบปลั๊กไว้มีควันสีขาวพวยพุ่งออกมาก่อนจะเกิดการระเบิดและมีเปลวไฟลุกลามขึ้นอย่างรุนแรงเหตุการณ์เกิดขึ้นอย่างไม่คาดคิดทำให้ทุกคนในร้านตกใจสุดขีดต่างพากันกรีดร้องและวิ่งหนีเอาชีวิตรอดโดยหญิงสาว2คนรีบวิ่งออกจากร้านส่วนพนักงานอีกคนรีบวิ่งเข้าไปด้านหลังเพื่อหาอุปกรณ์มาดับไฟอย่างไรก็ตามท่ามกลางความชุลมุนนั้นเองลูกค้าหญิงที่กำลังสระผมอยู่กลับแสดงสติและความกล้าหาญได้อย่างน่าชื่นชมเธอลุกจากกอเตียงสระผมอย่างรวดเร็วพร้อมตะโกนบอกให้พนักงานหาผ้าขนหนูมาก่อนจะใช้ผ้าช่วยดับไฟด้วยเด็ดขาดหยุดไฟไม่ให้ลุกลามได้ในเสี้ยววินาทีหลังจากคลิปเผยแพร่ออกไปการตอบสนองของเธอสร้างความประทับใจให้กับผู้ที่ชมคลิปเป็นอย่างมากชาวเน็ตต่างแสดงความชื่นชมต่อลูกค้าผู้ใจเย็นที่สามารถควบคุมสถานการณ์ได้อย่างยอดเยี่ยมบางคนคอมเมนต์แซวว่าพี่ไม่ทำอะไรก็แล้วไปพอทำที่คือดับไฟเกลี้ยงเหมือนดับปวดหัวร้อนเลยทีเดียวโชคดีที่เหตุการณ์ครั้งนี้ไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บรุนแรงแต่ก็เป็นบทเรียนสำคัญที่เตือนใจให้ผู้ประกอบการร้านบริการต่างๆควรตรวจสอบอุปกรณ์ฟ้าและระบบความปลอดภัยอยู่เสมอเพื่อป้องกันเหตุไม่คาดฝันที่อาจเกิดขึ้นได้ตลอดเวลาหนุ่มวัย 26 เล่าจากประสบการณ์จริงป่วยโรคไตเรื้อรังระยะสุดท้ายเตือน 2. พฤติกรรมการใช้ชีวิตที่ทำลายชีวิตเมื่อเร็วๆนี้บนโซเชียลมีเดียได้มีการแชร์โพสต์จากที่โทชื่อว่า HONGTHN ซึ่งเป็นบัญชีที่เล่าถึงเรื่องราวชีวิตของเขาหนุ่มคนหนึ่งที่ค้นพบว่าตัวเองเป็นโรคไตเรื้อรังตั้งแต่อายุ 26 ปีในปี 2024 เมื่อเขามีครอบครัวที่มีภรรยาและลูกสาวตัวน้อยเขาค้นพบว่าตัวเองป่วยเป็นโรคไตเรื้อรังระยะสุดท้ายและต้องเข้ารับการฟอกไตอย่างสม่ำเสมอภายในโพสต์หลายๆคลิปเขาได้แชร์เรื่องราวชีวิตที่เสียไปมากมายจากโรคนี้ในช่วงที่ยังวัยรุ่นและสิ่งที่ทำให้เขาป่วยนั้นก็ไม่ใช่เรื่องแปลกสำหรับคนรุ่นใหม่ในปัจจุบันฮงชาวเวียดนามกล่าวว่าตนเริ่มทำงานออนไลน์ตั้งแต่อายุ 16 ปีและกลายเป็นเสาหลักของครอบครัวซึ่งประกอบไปด้วยแม่และลูกเมื่ออายุ 18 ปีเขาจึงแต่งงานและหลังจากนั้น 8 ปีเขาก็มีลูกสาวเป็นแรงผลักดันในชีวิตอย่างไรก็ตามการทำงานออนไลน์ที่ต้องทำดึกบ่อยๆทำให้เขามีการใช้ชีวิตที่ไม่ดีต่อสุขภาพโดยเฉพาะการนอนดึกและทานอาหารไม่ดีต่อสุขภาพในเดือนกรกฎาคม 2024 เขารู้สึกอาการไม่สบายเช่นปวดหัวคลื่นไส้เบื่ออาหารและน้ำหนักลดลงอย่างรวดเร็วแต่เขาคิดว่าเป็นผลจากการทำงานหนักกระทั่งในเดือนสิงหาคม 2024 อาการหนักขึ้นจึงไปหาหมอและได้รับการวินิจฉัยว่าเป็นโรคไตเรื้อรังระยะสุดท้ายซึ่งไม่มีทางรักษาให้หายขาดได้ต้องพึ่งเครื่องฟอกไตหรือการปลูกถ่ายไตเท่านั้นในช่วงแรกเขารู้สึกตกใจมากและรู้สึกว่าชีวิตของเขาคงไม่ยาวนานหานอเพียงพอที่จะอยู่กับครอบครัวแต่ด้วยการสนับสนุนจากภรรยาและลูกสาวเขาก็เริ่มมีแรงใจในการต่อสู้ช่วง3 เดือนแรกหลังจากการวินิจฉัยเป็นช่วงเวลาที่เขาผ่านความเครียดอย่างหนักเขารู้สึกท้อแท้และเคยคิดถึงทางเลือกที่ไม่ดีแต่ความรักจากครอบครัวทำให้เขาไม่ยอมแพ้ในที่สุดครอบครัวของเขาตัดสินใจขายบ้านเพื่อทำเอกสารสำหรับการปลูกถ่ายไตแต่ก็ยังขาดเงินจำนวนมากในเวลาที่หมดหวังเขาโพสต์เรื่องราวของตัวเองบนโซเชียลมีเดียและได้รับความช่วยเหลือจากผู้คนมากมายจนสามารถทำเอกสารการรักษาเสร็จสิ้นตอนนี้เขาต้องฟอกไตสัปดาห์ละ2 ครั้งที่โรงพยาบาลในจังหวัดโดยเขากล่าวว่าแม้จะเหนื่อยล้าแต่เขายังคงพยายามใช้ชีวิตเพื่อครอบครัวหนุ่มคนนี้ได้ให้ข้อคิดแก่คนรุ่นใหม่ว่าไม่ควรละเลยสุขภาพการนอนหลับให้เพียงพอและทานอาหารที่ดีต่อสุขภาพจะช่วยปกป้องไตของเราได้เขายังเตือนว่าอย่าให้สิ่งเล็กๆเช่นการดื่มน้ำอัดลมหรือการทานอาหารขยะมาทำลายอนาคตของเราเขาหวังว่าเรื่องราวของเขาจะช่วยเปลี่ยนแปลงวิธีการใช้ชีวิตของใครบางคนก่อนที่จะสายเกินไปภารกิจส่งหัวใจดวงที่ 123 เผยโฉมนักบินหญิงรู้ว่าเป็นใครยิ่งทึ่งทั้งสวยทั้งเก่งดีกรีนางสาวไทยนับเป็นภารกิจสุดหินอีกครั้งกับการนำส่งหัวใจดวงที่ 123จากโรงพยาบาลมหาราชสีรามสู่โรงพยาบาลศิริราชกรุงเทพมหานครภายในระยะเวลาที่จำกัดเพื่อยื้อชีวิตของผู้ป่วยที่รอการปลูกถ่ายหัวใจภารกิจนี้ได้รับความร่วมมือจากโจอี้อรวิภากนทีสวัสดิ์นางสาวไทยปี 2552 และนักบินหญิงจิตอาสาที่รับหน้าที่ขับเครื่องบินขนาดเล็กนำกล่องบรรจุหัวใจมาส่งยังฝูงบิน 604 สนามบินดอนเมืองก่อนส่งไม้ต่อให้ตำรวจจราจรโครงการพระราชดำรินำส่งหัวใจต่อถึงโรงพยาบาลศิริราชได้ภายในเวลาเพียง 23 นาทีหัวใจดวงที่ 123โจอี้อรวิภาเผยว่าได้รับแรงบันดาลใจมาจากช่วงที่เคยจัดรายการที่สถานีวิทยุจส100ซึ่งมีโอกาสประชาสัมพันธ์การทำงานของตำรวจจราจรโครงการพระราชดำริในการนำส่งอวัยวะและครั้งนี้นับเป็นภารกิจแรกในชีวิตของเธอที่ได้มีโอกาสเป็นส่วนหนึ่งในการรับ
ส่งหัวใจซึ่งเธอรู้สึกภูมิใจอย่างยิ่งภารกิจรับส่งหัวใจดวงที่ 123 เริ่มขึ้นตั้งแต่เวลา 16 นาฬิกาโดยเครื่องบินออกจากกองบิน 6 ดอนเมืองท่ามกลางสภาพอากาศที่มีเมฆมากต้องใช้ทักษะหลบเลี่ยงและบริหารเวลาอย่างแม่นยำแม้ขากลับจากอุดรธานีมีเที่ยวบินเข้าดอนเมืองจำนวนมากแต่ก็สามารถนำเครื่องลงได้ตรงเวลาเพื่อส่งต่อหัวใจดวงสำคัญได้อย่างปลอดภัยและรวดเร็วหัวใจดวงที่ 124 ไม่เพียงเท่านั้นในวันเดียวกันหัวใจดวงที่ 124ก็ถูกส่งต่อจากโรงพยาบาลหาดใหญ่สู่โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์กรุงเทพมหานครโดยมีข้อจำกัดด้านเวลาไม่เกิน 4 ชั่วโมงและต้องเผชิญกับสภาพอากาศเลวร้ายฝนตกหนักทำให้การเดินทางเต็มไปด้วยความท้าทายทีมแพทย์จากโรงพยาบาลหาดใหญ่สามารถจัดการให้อวัยวะขึ้นเครื่องได้ในเวลา 18:52 นาทีและส่งถึงโรงพยาบาลจุฬาในเวลา 21:43 นาทีใช้เวลาทั้งสิ้นไม่ถึง 3 ชั่วโมงภารกิจสำเร็จลุล่วงไปด้วยดีผู้บริจาคหัวใจดวงนี้คือผู้ป่วยจากจังหวัดปัตตานีซึ่งยังได้บริจาคอวัยวะอื่นๆอย่างตับดวงตาและไตให้กับสภากาชาดไทยเพื่อปลูกถ่ายให้กับผู้ป่วยรายอื่นต่อไปทั้งสองภารกิจสะท้อนให้เห็นถึงหัวใจของความร่วมมือจากหลายฝ่ายไม่ว่าจะเป็นแพทย์พยาบาลตำรวจจราจรนักบินจิตอาสาตลอดจนเครือข่ายอาสาสมัครที่ร่วมแรงร่วมใจกันทำให้ภารกิจส่งต่อชีวิตนี้สำเร็จภายใต้ข้อจำกัดของเวลาและสภาพอากาศหัวใจดวงหนึ่งเพื่อชีวิตใหม่ของอีกหนึ่งคนและเบื้องหลังความสำเร็จคือหัวใจของทุกคนที่ร่วมกันส่งต่อ